สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลายคนชื่นชอบการทานเกาลัดญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะครับเนื่องจากว่าเกาลัดญี่ปุ่นนั้นมีรสชาติที่หอมหวานนุ่มละมุนลิ้นนั่นเองครับทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต้องการอยากจะทดลองปลูกเกาลัดญี่ปุ่นดูใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าเราไม่สามารถหาต้นพันธุ์เกาลัดญี่ปุ่นได้ทั่วไปดังนั้นผมมีวิธีครับนี่แหละครับผมขอซื้อเกาลัดญี่ปุ่นตามร้านที่เขาคั่วขายนั่นแหละครับแต่ว่าเราขอซื้อแบบดิบนะครับเมื่อแกะดูแล้วภายในของมันยังดิบอยู่แบบนี้ยังไม่ผ่านการคั่วครับมันผ่านการแช่ฟรีซนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นผมไปขอแบ่งซื้อมานะครับขอซื้อในราคาเท่ากับเกาลัดที่คั่วขายนั่นแหละครับนี่แหละครับหลังจากนั้นผมก็นำเกาลัดที่ดิบแบบนี้นำมาทดลองปลูกครับเพื่อจะได้ต้นพันธุ์เกาลัดดินที่ผมใช้ปลูกนั้นก็มีดิน1ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนแล้วก็แกลบ1ส่วนครับนี่แหละครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเตรียมถุงเพาะชำแบบนี้นะครับหลังจากเตรียมถุงเพาะชำเสร็จแล้วผมก็จะวางเมล็ดเกาลัดลงไปในถุงเพาะชำนะครับถุงละ1เมล็ดเท่านั้นเองครับนี่แหละครับลักษณะการวางผมจะวางลงไปเพียงแค่ครึ่งเมล็ดนะครับจะไม่วางกลบดินลงไปทั้งหมดเนื่องจากว่าจะทำให้เกาลัดเน่าได้ครับแล้วก็ผมจะใช้ด้านที่ป้านด้านที่เรียบๆนะครับวางลงในดินส่วนด้านที่โค้งนูนนั้นให้โผล่ขึ้นข้างบนครับให้เรียนแบบธรรมชาติของเมล็ดเกาลัดนั่นเองครับที่ร่วงหล่นลงใต้ต้นแล้วก็วางด้านเรียบลงกับพื้นแล้วก็งอกนั่นเองครับจากนั้นรดน้ำทุกเช้านะครับแนะนำว่ารดเพียง1ครั้งในช่วงเช้าแล้วก็อย่ารดแรงนะครับเพราะจะทำให้เมล็ดเกาลัดของเรากระเด็นออกมาได้ครับนี่แหละครับผ่านไปประมาณ1สัปดาห์นะครับรากของเมล็ดเกาลัดจะแทงลงไปในดินก่อนหลังจากนั้นก็จะมียอดโผล่ตามขึ้นมาครับคล้ายๆลักษณะการงอกของต้นทุเรียนนั่นเองครับหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานนะครับประมาณ 20-30 วันต้นเกาลัดของเราก็จะมีใบแบบนี้แหละครับผมลองสังเกตดูแล้วมันโตไวมากเลยนะครับนี่แหละครับใบของเกาลัดที่งอกออกมาจริงๆแล้วต้นเกาลัดนะครับก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นโอ๊กแล้วก็ต้นก่อที่อยู่ตามภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองครับมันเป็นพืชในตระกูลเดียวกันดังนั้นการปลูกเกาลัดในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือจึงสามารถปลูกได้ครับแต่ว่ารสชาติจะได้รสชาติที่ดีเหมือนเกาลัดญี่ปุ่นต้นฉบับนั้นจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดินขึ้นอยู่กับอากาศครับสาเหตุที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาลัดญี่ปุ่นนั้นมีรสชาติหวานส่วนหนึ่งมาจากการที่ภูมิอากาศแบบหนาวเย็นนั่นเองครับการที่มีอากาศที่หนาวทำให้พืชสะสมน้ำตาลภายในลำต้นและภายในเมล็ดมากทำให้เกาลัดญี่ปุ่นมีรสชาติหวานครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วต้นกอที่สามารถขึ้นได้ทั่วไปทางภาคเหนือก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าเราสามารถปลูกเกาลัดญี่ปุ่นหรือจะปลูกเกาลัดจีนก็ได้นะครับนี่แหละครับต้นกอที่ขึ้นทั่วไปทางภาคเหนือที่คุณพ่อผมชี้ให้ดูนี่แหละครับมันมีผลมีเมล็ดมีเปลือกคล้ายๆกับเกาลัดเลยนะครับนี่แหละครับเปลือกหุ้มเมล็ดของมันจะมีหนามเช่นเดียวกันเลยครับแล้วก็มีเมล็ดภายในลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ต้นก่อของเราจะมีเมล็ดที่แข็งกว่าแล้วก็รสชาติไม่ค่อยหวานเท่ากับเกาลัดญี่ปุ่นนั่นเองครับลักษณะใบของมันก็คล้ายกันครับอย่างที่บอกต้นเกาลัดเป็นพืชในตระกูลเดียวกันกับต้นโอ๊กแล้วก็ต้นก่อที่ขึ้นทั่วไปตามภาคเหนือแบบนี้เพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจว่าผมจะสามารถปลูกเกาลัดญี่ปุ่นในพื้นที่ของผมที่บ้านไร่สายทองได้สบายๆเลยแหละครับแต่สำหรับใครที่จะทดลองปลูกในภูมิภาคอื่นๆนะครับผมเชื่อว่าปลูกเกาลัดญี่ปุ่นหรือเกาลัดจีนได้ครับแต่ว่าผลผลิตอาจจะได้ไม่ดีมากนักหรือว่ารสชาติอาจจะไม่อร่อยสู้กับการปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนั่นเองครับแต่แน่ใจว่าสามารถปลูกได้ครับยังไงก็ลองไปทดลองกันดูนะครับแล้วยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามบ้านไร่สายทองกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันต่อไปครับแล้วก็ต้นเกาลัดของผมจะเป็นยังไงต่อไปนั้นผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับขอบคุณครับ